แบบนี้เดินลุยกันแบบเห็นแบบไม่เกรงกลัวใครนะครับให้ดูกันแบบนี้เลยว่าเฮ้ยนี่มันจระเข้สายแท้งของจริงนะอัปเดตหน้านี่เจอกันแน่นะครับนะเราคือเห็นแล้วประทับใจเหมือนกันนะเหมาะที่จะเป็นสายแท้งดีจริงๆครับสายแท้งเดินลุยเดินบี้งานนี้นะครับน่าสนใจฮะสวัสดีครับเพื่อนๆอยู่ด้วยกันในแอปเทสในเกม Warlord กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมซึ่งครั้งนี้เราจะมาเล่นเจ้าจระเข้กันต่อเลยสำหรับการเทสนะครับในสัปดาห์ที่2ก็คือเจ้าจระเข้นะครับเจ้าอมิตตัวนี้มาดูกันว่าอาทิตย์นี้มันจะโหดขนาดไหนแต่ที่แน่ๆสีของมันเปลี่ยนไปแล้วนะทุกคนจากสีเขียวสะท้อนแสงแบบแสบตาวิบวับตอนนี้กลายเป็นสีเขียวแบบหม่นๆสีเขียวขี้ม้าดูโหดขึ้นดูมีความถึกขึ้นนั่นเองนี่ครับเดี๋ยวไปดูกันวันนี้ผมติดเป็นเจ้าอีล็อกนะครับแล้วก็มูลิกมา1ชุดนะครับแล้วก็เป็นปืนใหม่นะครับที่มากับตัวมันเลยก็คือเจ้าฮิปโปแล้วก็เจ้านี่ครับเป็นปืนใหม่นะยิงได้350เมตรนะครับแล้วก็มีอีกชนิดหนึ่งครับเป็นปืนที่ยิงในระยะไกลนะครับก็คือเป็นปืนของเจ้าฮัสตาตัสนั่นเองเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าจระเข้นั้นมันจะโหดขึ้นขนาดไหนจระเข้เปิดโล่ทุกคนจระเข้มีโล่ไปลุยกันเลยครับถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผมกับเจ้าจระเข้นะครับผมดูซิว่าเจ้าจระเข้นั้นอาทิตย์นี้จะโหดขึ้นไหมจากการทดสอบนี่ครับผมของผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้เข้าทดสอบเยอะเท่าไหร่แต่พอเข้ามาทดสอบเนี่ยก็เห็นได้ชัดนะครับนอกจากสีที่เปลี่ยนไปนี่ครับผมก็บอกได้เลยว่ามันมีความถึกทนขึ้นนี่ครับจากอาทิตย์ที่แล้วเป็นอย่างมากหรือว่าเกิดจากความชำนาญในการเล่นที่เราเล่นบ่อยขึ้นก็เลยเล่นได้ดีขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ปืนใหม่ครับมีข้ออยากจะติปืนใหม่ให้ฟังสักนิดนึงปืนใหม่เหมือนมันจะยิงยากนะครับทุกคนนะครับเรื่องดาเมจนั้นมันรุนแรงนะครับแต่เรื่องลักษณะการยิงออกไปคือมันดูยิงยากๆยังไงพี่กลนะครับการจับเป้าหมายด้วยความช้าของลูกกระสุนด้วยจังหวะแรกเนี่ยผมใช้ปืนใหม่ได้แค่แป๊บเดียวตายเลยนะครับแต่พอเรามาใช้นะครับปืนประเภทลูกซองที่มีความหนักแน่นแล้วยิงเป็นชุดอย่างเช่นเจ้าอีล็อกแล้วก็มูลิกบอกได้เลยว่าเล่นดีมากๆนะครับดาเมจทำได้ดีนะฮะยิงในระยะที่ไกลก็ยังทำดาเมจได้แล้วยิ่งถ้าเป็นระยะใกล้ๆแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงครับบึ้มแตกนะครับแต่ส่วนที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยก็คือเจ้าอมิตหรือเจ้าจระเข้นั้นมีความถึกทนนี่ครับนั้นมีความถึกทนแบบเกินหน้าเกินตาทุกคนดูฮะต่อให้เราไม่มีโล่ก็ตามนะครับศัตรูยิงเราเนี่ยเลือดจะลดน้อยนะครับนี่ฮะยิงใส่เข้าไปเนี่ยคือดูครับดูเหมือนมีความถึกทนมากขึ้นพอกลางโล่ปั๊บเนี่ยศัตรูยิงใส่เราปุ๊บนี่ครับเราก็จะเปลี่ยนดาเมจนะครับกลับมาฮิวเลือดให้เราคือเป็นอะไรที่ดีมากๆพอใช้ควบคู่กับโมดูลเชิงลุกที่เป็นการฮิวเลือดแล้วก็รักษาเลือดสีเทาไปด้วยนิดหน่อยเนี่ยดีสุดๆนี่ครับก็เรียกได้ว่าคือสุดยอดกันไปเลยนะสมชื่อแท้งหน่อยครับในอาทิตย์นี้นี่ฮะกลางโล่แบบนี้เดินลุยกันแบบเห็นแบบไม่เกรงกลัวใครนี่ครับให้ดูกันแบบนี้เลยว่าเฮ้ยนี่มันจระเข้สายแท้งของจริงนะอัปเดตหน้านี่เจอกันแน่นะครับนะเราคือเห็นแล้วประทับใจเหมือนกันนะเหมาะที่จะเป็นสายแท้งดีจริงๆครับสายแท้งเดินลุยเดินบี้งานนี้นะครับน่าสนใจฮะนี่ครับน่าสนใจกันเลยทีเดียวแต่การเล่นนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเดินลุยเดินบี้แบบผมก็ได้นะเล่นแบบห่างๆหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยสังเกตดูดีๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเจ้าคาจิมาด้วยนะครับนะยังไม่ค่อยมีเจ้าคาจิแล้วก็ปืนที่โยนใส่หัวเราจังหวะนี้ก็ห้าวเกินทุกคนนะครับเข้าไปบวกกับไททันนะไททันแอตลาสตัวนี้ใช้ปืนน้ำแข็งนะครับยิงโดนยิงนานๆปุ๊บเนี่ยดาเมจที่เรารับก็จะแรงขึ้นนะครับเพราะเป็นเอฟเฟกต์ของปืนน้ำแข็งนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปืนกลกันบ้างนะครับปืนกลรุ่นใหม่นะครับนะปืนกลรุ่นใหม่ของปืนของเจ้าฮัสตาตัสนั่นเองนะครับเล่นปืนชนิดนี้แล้วทิ้งระยะห่างเนี่ยบอกได้เลยว่าก็ประทับใจไปอีกแบบครับเพราะปืนมันค่อนข้างแรงถึงจะยิงเป็นชุดแบบช้าๆแบบนี้ก็จริงนะแต่ถ้าโดนเข้าไปก็เจ็บนี่ครับเรียกได้ว่าเล่นได้หลากหลายรูปแบบเหมือนกันไอ้เจ้าจระเข้ตัวนี้ครับอาทิตย์นี้สรุปเลยคือประทับใจมากๆนะครับเจ้าอมิตทำได้ดีจริงๆฮะไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต์การเขาเรียกว่ากลางโล่นี่ครับเพื่อซับดาเมจอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็การใช้ปืนชนิดต่างๆก็ถือว่าใช้ได้เลย
สำหรับผมเนี่ยรู้สึกว่าประทับใจนะครับส่วนตัวถามว่าชอบหุ่นตัวนี้มากไหมไม่ได้ชอบมากนะทุกคนคือเนื่องจากว่าผมไม่ชอบรูปลักษณ์นะครับพูดตามตรงนะครับอันนี้คือพูดตามตรงว่าผมไม่ชอบรูปลักษณ์ครับเพราะว่ามันเป็นรูปจระเข้เนี่ยไม่ได้ติอะไรนะครับกับรูปลักษณ์การเป็นจระเข้แต่ผมไม่ชอบตามันทุกคน ตาของมันนะครับมันเหมือนกับใส่แว่นน่ะมันเหมือนกับจระเข้ใส่แว่นน่ะนะครับมันดูแบบทุกอย่างเนี่ยดูดีหมดดูโหดหมดครับแต่มองหน้ามันเต็มเนี่ยแหมเหมือนจระเข้ใส่แว่นน่ะ เข้าใจใช่ปะความรู้สึกคนเราไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ไม่ได้บูลลี่มันนะมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับผมก็ไม่ต้องคอมเมนต์มาบ่นนะว่าพี่หลังพูดอย่างนี้ได้ยังไงอะไรแบบนี้ไม่จำเป็นนะครับมันเป็นความรู้สึกส่วนตัวโดยรวมเนี่ยถือว่าดีมากๆนะครับเปิดโล่เดินใส่ถ้าไม่มีศัตรูแบบที่จะทำให้เราปวดหัวนะครับศัตรูโดยธรรมชาตินะครับที่ผมสังเกตดูนะครับก็จะเป็นปืนประเภทเจ้าโพแล้วก็เจ้าบลัสนะครับที่โยนใส่หัวเราในระยะ600เมตรอันนั้นเป็นอันตรายมากๆแล้วก็ทุ่นระเบิดของเจ้าคาจินะครับมันเป็นอันตรายของเจ้าตัวนี้มากๆเลยนะเพราะว่าทุ่นระเบิดมันวิ่งเข้าหาตัวครับทะลุโล่เข้ามาเลยนะครับและแถมทำให้เราติดเดดมาร์กด้วยนะครับเป็นอะไรที่มันเป็นอาวุธที่ทำร้ายสายแท้งแบบหนักๆเลยนะครับผมว่าแท้งตัวไหนโดนเข้าไปก็แย่นะแต่จังหวะนี้ไม่มีครับนะปืนโยนใส่หัวแล้วก็ไม่มีด้วยนะเขาเรียกได้ว่าคลิปนี้ทำให้เจ้าอมิตนั้นโชว์ผลงานได้อย่างดีมากๆนี่ครับก็เรียกว่าไม่เจอตัวทางธรรมชาติเนี่ยดูดินี่ครับแข็งแกร่งครับดุดันนะถ้าเป็นตัวทั่วไปมายิงด้วยนี่มาสู้กับมันเนี่ยสู้ไม่ได้นะครับนี่นักดาบครับนักดาบอาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็นอันตรายนะครับกับเจ้าจระเข้อย่างมากนะแต่ว่าเท่าที่สังเกตดูนะครับถ้าเจอนักดาบโดดเข้ามาฟันเนี่ยมันจะฟันโดนทั้งโล่ทั้งตัวเรานะครับมันฟันเราไม่ตายภายในทีเดียวนะบอกไว้ก่อนเลยว่านักดาบไม่สามารถฟันตัวนี้ตายได้ภายในทีเดียวนะครับแต่ถ้าโดนตัวอื่นซ้ำหรือว่ายังไงในอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็จุดอ่อนหนักๆเลยนะครับของหุ่นที่มีโล่แน่นอนละโดนเจาะโล่ครับรัวๆแน่นอนฮะนะครับเพราะหุ่นสมัยนี้นะครับอย่างเช่นตัวเจ้าเล็กเจ้าฮัสตาตัสนี่ครับก็มีสกิลเปิดโล่นะครับหุ่นหลายๆตัวมีสกิลเปิดโล่อยู่แล้วนะทุกคนเพราะฉะนั้นเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับถ้าเข้ามาจริงเนี่ยมีความโหดมีความถึกก็จริงแต่ศัตรูโดยธรรมชาติมีเยอะมากนะครับสามารถแก้เกมได้ไม่ยากเลยเจ้าตัวนี้นี่ครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับมีทั้งข้อดีแล้วก็ต้องมีข้อเสียนะครับถ้าพูดถึงความโหดความถึกโหดนะครับแต่ถ้าเกิดพูดถึงการแก้ทางแล้วก็ง่ายมากโคตรง่ายเลยตัวนี้นะครับซึ่งง่ายกว่าเจ้าฮัสตาตัสแน่นอนนะครับฮัสตาตัสนั้นนะครับที่อยู่ในปัจจุบันนี้แก้ทางค่อนข้างยากนะครับเพราะว่ามันมีเกราะชนิดพิเศษนั่นเองนะคือการล็อกเลือดนะครับสกิลมันแก้ยากหน่อยนะครับแล้วมันคูลดาวน์เร็วนะครับสามารถใช้ได้ต่อเนื่องจึงทำให้แก้ทางยากส่วนเจ้าจระเข้ตัวนี้ครับโหดแค่ไหนแก้ทางง่ายนิดเดียวนะครับสบายๆฮะกลางโลกก็กลางได้แค่ด้านหน้านะที่เหลือก็โดนยิงจนพลุนนะ กว่าจะทำหน้าที่แทงเดินไปหาศัตรูผมว่าโดนเจ้าคาจิทิ้งระเบิดใส่หัวแตกตายแน่นอนนะครับอันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับโดยรวมเล่นแล้วก็ประทับใจฮะมีของใหม่เข้ามาเรื่อยๆก็เป็นอะไรที่ทำให้เรานั้นไม่เบื่อไม่เซ็งกันนะครับก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้แบบสุภาพนะทุกคนช่องผมนั้นน่ารักกันทุกคนอยู่แล้วแล้วเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยต้องลาไปก่อนแล้วสะใจมากๆจระเข้นานๆจะมีสัตว์เลื้อยคลานเข้ามานะครับในจักรวาลของวอลโรบอทสักทีก็ประมาณนี้ครับนะจระเข้ผู้โหดร้ายโหดเหี้ยมเขี้ยวกุดเขี้ยวตันอะไรก็เดี๋ยวก็คงมีฉายากันออกมานะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยแล้วเจอกันใหม่ครับนะสำหรับเทสต่อไปนะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่นตัวอื่นด้วยนะครับให้ดูกันนะว่าเป็นยังไงต่อตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับนะรายละเอียดตัวเลขต่างๆยังไม่ชัดเจนนะทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนและมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างแน่นอนฮะเพราะมันยังไม่จบนั่นเองนี่ครับแล้วไว้เจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับผมอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะขอสัก 200-300 ไลค์ไปละ